สวัสดีจ้าพี่น้องได้เวลาเก็บมะลาพักใส่แช่ช่องฟิตจ้าทยอยเขาพี่น้องเก็บไปแต่กินแกงขมกินน้ำบ่ทันพาพี่น้องมาเก็บสวัสดีจ้าทุกคนมื้อนี้ย้ายเข้าสวนเก็บผักเพิ่นดีเด่น เอาหน่วยซ้ำนี่ล่ะพี่น้องกินหน่วยอ่อนๆมันหลายอยู่แช่ไว้ทยอยเก็บแช่ไว้ถ้ายามอยากกินก็เอาออกมากินผักสดๆจ้าเอาออกมากินกับตำบักหุ่งเอามาแกะแช่ขมเอามาออมขมถ้าสิให้ดีเอาปลูกลงดินพี่น้องย่าทดลองเบิ่งเอาปลูกไว้ในถุงปลูกไว้ในถุงเบิ่งใบมันสิบ่สมบูรณ์ปานใดอันนี้ต้นใบอันนี้ต้นนี้ลงดินเพิ่นลงมาเลยพี่น้องในมันขึ้นเองเงามันอยู่พี่อันนี้ใบอยู่ดินเด้นี่เบิ่งเขียวงามเนาะมะละใหญ่เนี่ยมะละใหญ่มะละน้อยอุ้ยบ่เห็นหน่วยนี่ใบต้นปลูกใส่ถุงกระดกอยู่พี่น้องแต่ว่าใบมันสิบ่100%คือปลูกดินเนาะจ้ะเบิ่งผักสดๆจ้าฝนตกพี่น้องฝนตกดินบ่หลายดอกมื้ออื่นถึกฝนกำลังงามมุกท้องฟ้าเป็นน้ำฝนสิตกดินได้มื้อนี้พูนข้างผักไส้อีกอันหนึ่งยายสิพาไปเก็บทยอยเขาแช่แข็งพี่น้องเฮ็ดก็ทยอยออกแล้วพี่น้องเพิ่นเพิ่งจะเริ่มอันนี้ข้างที่สองพี่น้องปีนี้ยายบ่เอาหน่วยสุกมันดอกเพราะว่าในปีที่แล้วหลายอยู่อันนี้มะละใหญ่เลยพี่น้องมะละใหญ่มันคือบ่หน่วยใหญ่อันยายสิเอาแช่แข็งไว้ยามกินก็เอาออกไว้กินกับตำบักหุ่งเนาะจ้ะอันนี้เป็นมะละใหญ่ยัดใส่แม่พี่น้องยายสิเอาไว้ซ้ำนี่มันผสมกันจ้ะปลูกผสมกันเบิ่งใบมันดูพี่น้องเขียวเอเร่อยู่เนาะมาเด้อมาไปออมจ้ะฝนตกดินนี่สิฟ้าวเก็บฝนตกดินมื้อนี้วันที่14 15พี่น้อง14 15ยายบ่ได้เบิ่งปฏิทินออกมาซ้ำนี่ละเดียวอีกหน่วยหนึงอยู่ทางพี่มื้อนี้พามาเก็บมะละเก็บมะละเด้อพี่น้องบ่ทันได้ออกไปเก็บเห็ดออกรอจักมื้อเกินรออีกบ่โดนพี่น้องมาเก็บมะละเห็นบ่ได้หลายอยู่พี่น้องเนี่ยรอบที่3ยายเก็บเขาแช่แข็งไว้เป็นนี่ก็แม่นดอกไม้
ดอกไม้ย้ายผ้าดอกท่านตะวันเห็นท่านตะวันอันนี้งามงามพี่น้องงามท่านตะวันย่าเอิ่นท่านตะวันสอนเม็ดในเพิ่นแพงแพงเดิซองหนึ่งมีอยู่6 เม็ดติ200ไทยเงินไทยบักพริกกำลังงามพี่น้องบักพริกน้อยบ้านเฮาแหมอันนั้นต้นซุกกินี่ฝนตกดินเด้นี่พี่น้องเบิ่งท้องฟ้าเป็นน้ำท้องฟ้าเป็นน้ำถ่ายรูปเอาเพิ่นซ้ำนี่เนาะจ้ะพี่น้องพามาเก็บมะละมื้อนี้เก็บเห็บเก็บรุ่นเนาะจ้ะฝนตกอยู่หวัดดีจ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณค่ะ